วัสดีครับมาพบกับครูวินจาก Win's Violin Studio นะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในพาร์ทที่3นะครับของการเล่นไวโอลินโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest ตามแบบของผมนะครับหัวข้อของวันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับ chin rest นะครับก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์ที่เราเอาไว้วางคางของเรานะครับ chin rest ที่วางคางหรือที่พักคางใช่ไหมครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า chin rest ที่มากับไวโอลินของเราเนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ในท้องตลาดนะครับ chin rest เนี่ยมีรูปทรงอยู่เป็น10แบบเลยนะครับมีทั้งเป็นแบบไม้ก็จะเป็นไม้ทั้งสีดำสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรก็ว่าไปนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นอุปกรณ์ทดแทนอาจจะเป็นพวกไฟเบอร์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ใช่ไม้นะครับก็มีเช่นเดียวกันสำหรับชินเรสที่เราพบเห็นได้เป็นประจำนะครับทรงนี้นะครับเราเรียกว่ากัวเนรีนะครับมันจะเป็นชินเรสที่อยู่ทางด้านซ้ายของไวโอลินเลยนะครับแล้วก็แน่นอนมันมีเป็น10รูปแบบเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบวิ่งออกกำลังกายนะครับเราก็จะมีประสบการณ์คล้ายๆกันนะครับก็คือเริ่มต้นที่เราเริ่มวิ่งเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากใช่ไหมครับเราหารองเท้าที่บ้านมีรองเท้าอะไรก็ใส่เลยเสื้อและกางเกงก็เช่นเดียวกันนะครับแต่คราวนี้พอคนที่วิ่งไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นนะครับก็จะรู้ว่ารองเท้าวิ่งเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยนะครับรองเท้าที่ออกแบบมาสำหรับคนที่เท้าแบนออกแบบมาสำหรับคนที่เท้าเรียวหรือว่าคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับมันก็มีหลากหลายรูปแบบที่เราควรจะหารองเท้าที่มันเหมาะสมกับตัวของเราเพื่อเราก็จะสามารถวิ่งได้ดีนะครับเช่นเดียวกันกับการเล่นไวโอลินก็เหมือนกันนะครับอุปกรณ์ฟิตติ้งที่สำคัญมากสำหรับผมเนี่ยก็คือชินเรสนะครับงั้นจากชินเรสที่มีหลากหลายรูปแบบแล้วเนี่ยแน่นอนคำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือเราจะต้องลองเองนะครับชินเรสที่เหมาะกับคนอื่นไม่จำเป็นจะต้องเหมาะกับเรานะครับและเรื่องราคาก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าราคาถูกหรือราคาแพงเนี่ยจะต้องเหมาะกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปลองด้วยตัวเองคราวนี้ผมก็อยากจะให้คำแนะนำไว้หน่อยนะครับว่าเวลาที่เราไปลองชินเรสเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องอะไรบ้างนะครับข้อแรกเป็นข้อที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือว่าถ้าใครที่ใช้ shoulder rest หรือว่า shoulder pad ต่างๆอยู่นะครับให้เอาออกก่อนนะครับเราควรจะลอง chin rest โดยที่ไม่มีอะไรอยู่ด้านใต้หรือว่าอยู่ที่บ่าของเราเลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามี shoulder pad หรือ shoulder rest ต่างๆนะครับเวลาที่เราวางไวโอลินของเราลงไปบนร่างกายของเราเนี่ยบางทีมุมของไวโอลินมันจะเปลี่ยนนะครับแล้วเราต้องการจะหามุมที่เป็นธรรมชาติที่สุดของเราก่อนนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะลองเอาไวโอลินเนี่ยขึ้นมาวางบนคอลลาร์โบนของเรานะครับจากนั้นเราก็จะหมุนคอไปทางซ้ายแค่เล็กน้อยก็พอนะครับไม่ต้องหมุนไปเยอะเกินไปแบบนี้นะครับดังนั้นเราอาจจะส่องกระจกดูนะครับว่าคางของเราเนี่ยอยู่ประมาณไหนของไวโอลินนะครับงั้นถ้าเกิดผมใช้ชินเรสที่เป็นกัวเนรีตรงนี้นะครับจะเห็นว่าพอผมวางคางของผมลงไปเนี่ยคางของผมเนี่ยอยู่ส่วนนี้เลยนะครับคือไม่ได้อยู่บนชินเรสเลยเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยทรงแบบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับจากนั้นเมื่อเราเจอชินเรสที่มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมกับคางของเรานะครับอย่างต่อไปที่จะต้องดูก็คือความสูงของชินเรสอันนั้นนะครับงั้นในโมเดลที่เป็นแบบเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีความสูงที่ต่างกันนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แหล่งผลิตนะครับบางทีก็จะมีทำพิเศษให้สูงเป็นพิเศษอันนี้ก็แล้วแต่ว่าช่วงคอของเราเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับเราก็จะต้องใช้ความสูงให้มันเหมาะสมส่วนวิธีการดูเนี่ยผมแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้ามันเตี้ยเกินไปเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าสูงเกินไปเนี่ยไม่ได้นะครับเราจะรู้ได้ไงว่ามันสูงเกินไปนะครับก็คือลองทำแบบนี้นะครับเมื่อเราหันหน้าตรงแบบนี้เหมือนปกตินะครับเตรียมไวโอลินขึ้นมานะครับผมจะลองสมมุติว่าชินเรสอันนี้มันสูงเกินไปนะครับผ
ผมหมุนคอไปทางซ้ายเล็กน้อยถ้าเรารู้สึกว่าตัวชินเรสเนี่ยมันกำลังยันคางเราขึ้นแบบนี้ทำให้เราต้องแหงนหน้าขึ้นข้างบนลักษณะนี้นะครับนั่นก็แปลว่าชินเรสอันนั้นมันสูงเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดชินเรสมันเตี้ยเกินไปนะครับจะเห็นว่าผมต้องก้มหน้าเยอะมากเลยนะครับแบบนี้ก็แสดงว่าชินเรสเนี่ยมันเตี้ยเกินไปนะครับคราวนี้ถ้าเราเจอชินเรสที่ดูดีแล้วนะครับแล้วมันอาจจะเตี้ยเกินไปแค่เล็กน้อยเราก็สามารถ DIY ทำให้มันสูงขึ้นเล็กน้อยได้นะครับโดยการที่ตรงเนี้ยมันจะมีรูอยู่นะครับเราก็จะต้องหาอุปกรณ์มาขัดมันออกนะครับเพื่อคลายขายึดของชินเรสออกมานะครับจากนั้นเราก็เสริมไม้ก๊อกนะครับเสริมเข้าไปตรงไม้ก๊อกอันเก่าที่มันอาจจะบางๆนะครับเสริมให้มันหนาขึ้นนะครับจากนั้นเราก็ขันกลับไปที่เดิมนะครับก็จะสามารถช่วยให้ชินเรสอันนั้นมันสูงขึ้นเล็กน้อยได้นะครับแต่วิธีนี้เนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดมันเตี้ยเกินไปเป็นสัก1เซนหรือ2เซนขนาดนั้นเนี่ยวิธีนี้ช่วยไม่ได้นะครับถ้าสัก4มิลลิเมตร5มิลลิเมตรยังพอไหวนะครับคราวนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมจะดูเวลาที่ลองชินเรสนะครับก็คือความโค้งเว้าของตัวแพดของชินเรสอันนี้นะครับอันนี้มีความสำคัญค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเล่นนะครับเราก็จะมีเทคนิคหนึ่งซึ่งคือการชิฟต์นะครับคือการที่เราจะต้องเลื่อนมือของเราเนี่ยขึ้นหรือลงเวลาเล่นโน้ตสูงๆต่ำๆทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราชิฟต์ลงก็คือไปทางนู้นนะครับมือของเรามันก็อาจจะทำคล้ายๆกับการโมชั่นของการดึงไวโอลินออกไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นชินเรสถ้ามันมีส่วนโค้งเว้าที่เหมาะสมนะครับเวลาที่เราวางคางของเราลงไปเนี่ยมันก็จะช่วยล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้มือของเราเนี่ยเอาไวโอลินเนี่ยออกไปจากตัวของเราได้นะครับดังนั้นผมก็จะต้องลองแบบนี้นะครับก็คือเอาไวโอลินเนี่ยขึ้นมาวางไว้นะครับจากนั้นหมุนคอไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับวางคางลงไปให้มันแตะนิดหน่อยก็พอนะครับไม่ต้องกดลงไปแรงๆนะครับแล้วก็ลองเลื่อนมือซ้ายดูครับถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผมสามารถเลื่อนมือซ้ายได้โดยที่ไม่ต้องกดคางแรงๆเนี่ยก็แสดงว่าเราเจอจินเรสที่ดีสำหรับเรานะครับแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องกดแรงหน่อยไม่งั้นไวโอลินเนี่ยมันจะถูกดึงออกไปแบบนั้นนะครับก็แสดงว่าส่วนเว้าของมันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสมกับรูปคางของเรานะครับผมก็มีโอกาสได้ลองชินเรสคิดว่าร่วม10รูปทรงมาแล้วนะครับและปัจจุบันเนี่ยก็มาจบด้วยชินเรสอันนี้นะครับซึ่งหน้าตาแปลกตาเล็กน้อยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับเด็กนะครับเมื่อเราอายุน้อยๆเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็ตัวสูงขึ้นแขนยาวขึ้นใช่ไหมครับช่วงคอตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะครับก็อาจจะมีช่วงคอที่ยาวขึ้นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชินเรสที่เหมาะกับเราในวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะเหมาะกับเราในอีก2ปี3ปี4ปีนะครับนั้นผมก็เลยต้องมีการเปลี่ยนชินเรสไปเรื่อยๆก็ตามแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยลักษณะเชฟของคอของผมหรือว่าช่วงไหล่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสำหรับผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตัวสูงขึ้นแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าช่วงคอช่วงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามน้ำหนักของเรานะครับอย่างเมื่อก่อนที่ผมผอมกว่านี้เนี่ยผมก็ใช้ชินเดรสอันเดิมแล้วก็รู้สึกว่าสบายดีนะครับแต่พอน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มยันคางผมขึ้นมาแบบนี้มากขึ้นนะครับก็สามารถรู้สึกได้เพราะว่าเนื้อมันก็เยอะขึ้นใช่ไหมครับงั้นผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันบางทีเนี่ยชินเรสที่เวิร์กกับเราตอนนี้อาจจะไม่เวิร์กกับเราในอีก2ปีก็ได้นะครับนั่นก็เป็นเหตุให้ชินเรสอันหลังๆของผมเนี่ยผมก็เลยต้องมองหาชินเรสที่มันสามารถปรับได้นะครับก็มีรุ่นหนึ่งที่ใช้อยู่นานพอสมควรนะครับรุ่นนี้ทำจากไม้นะครับแต่ก็จะเห็นว่าตัวขาของมันเนี่ยมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งลักษณะนี้ซึ่งทำให้เมื่อเราคลายสกรูที่อยู่ด้านใต้ของชินเรสเนี่ยตัวแพดเนี่ยมันสามารถทิลต์ซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ได้สามารถ
จะปรับให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงได้นะครับได้เฉพาะทิวซ้ายขวาแบบนี้นะครับและในปัจจุบันนะครับชินเรสที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นอันที่ปรับได้อิสระมากเลยนะครับซึ่งก็คือแพดตัวเนี้ยมันก็สามารถสามารถหมุนได้360องศาแล้วตัวขาของมันเนี่ยก็มีระดับความสูงให้เลือกอยู่4ระดับความสูงนะครับก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงก็ได้นะครับและเนื่องจากมันมีขาที่โยกได้นะครับมันเลยทำให้แพดอันเนี้ยมันสามารถเลื่อนมาทางนี้ก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องคลายตัวยึดด้านล่างตรงนี้ครับหรือแม้กระทั่งจะทำให้ตัวแพดตรงเนี้ยมันยื่นออกมาจากตัวไวโอลินเล็กน้อยหรือหุบเข้าไปมากขึ้นก็ทำได้เช่นเดียวกันงั้นเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกไม่ค่อยพอดีแล้วผมก็ยังสามารถปรับแต่งมันได้นะครับก็จะเห็นว่าผมก็พยายามปรับแต่งมันให้มันเอียงลงแบบนี้นะครับซึ่งพอผมวางคางลงไปเนี่ยมันก็จะช่วยล็อกไม่ให้ไวโอลินมันหลุดออกไปจากตัวได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเล่นไวโอลินนะครับผมหมุนคอไปทางซ้ายเล็กน้อยแล้ววางลงไปนะครับผมก็ไม่ต้องก้มหน้าเยอะๆนะครับและชินเรสเนี่ยมันก็ไม่ได้ยันคางผมขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเลื่อนมือนะครับขึ้นลงได้ง่ายๆเลยนะครับโดยที่ผมไม่ได้ออกแรงวางคางลงไปแบบนั้นเลยนะครับผมเอาคางสัมผัสกับชินเรสจริงๆไม่เยอะเลยนะครับคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเรื่องขององศาของไวโอลินนะครับเวลาที่เราวางไวโอลินอยู่บนตัวของเรานะครับโดยที่ไม่วางคางเนี่ยให้เราดูองศาของไวโอลินไว้ก่อนนะครับว่าตอนเนี้ยมันองศามันพลิกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยผมจะวางคางลงไปนะครับก็จะเห็นว่าองศาของไวโอลินมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะครับงั้นสมมุติว่าถ้าเกิดองศาปกติของไวโอลินของเราเนี่ยมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วชินเรสที่เราลองเนี่ยเราวางคางลงไปปุ๊บไวโอลินเนี่ยมันพลิกลงมาแบบนี้ตอนที่เราวางคางนะครับความคิดเห็นผมคือแบบนั้นจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเจอชินเรสที่ดีและเหมาะสมกับเรานะครับมันจะช่วยเราได้ดีใน2สถานการณ์เลยนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราจะต้อง shift ลงก็คือ shift จากที่สูงๆตรงนี้ลงไปต่ำๆนะครับเมื่อเรามีคางของเราวางอยู่บนชินเรสนะครับไม่ต้องวางแรงนะครับก็จะสามารถทำให้มือของเราเนี่ยมัน shift ลงไปได้ง่ายนะครับอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเวลาที่เราวิบราโตนะครับถ้าเรามีคางของเราวางอยู่บนชินเรสเนี่ยก็จะช่วยทำให้ไวโอลินมันมั่นคงมากขึ้นนะครับซึ่งเทคนิคการ shift นะครับรวมทั้งเทคนิคการวิบราโตสำหรับการที่เล่นโดยไม่ใช้ shoulder rest นะครับเดี๋ยวผมก็จะมีพาร์ทต่อไปที่จะมาอธิบายเรื่องนี้นะครับแต่ผมจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วถ้าทำได้ถูกวิธีตามที่ผมบอกนะครับเราแทบจะไม่ต้องใช้คางช่วยด้วยซ้ำนะครับนี่จะเห็นว่าคางผมไม่ได้วางอยู่บนชินเรสใช่ไหมครับมือผมก็ยังสามารถชิฟลงได้นะครับวิบราโตก็ยังพอจะทำได้อยู่นะครับก็จะเห็นว่านี่วิบราโตอยู่ไวโอลินก็ไม่ได้ตกนะครับแต่แน่นอนเวลาที่เรามีคางวางอยู่บนชินเรสเนี่ยมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นพอสมควรนะครับและนี่ก็เป็นพาร์ทที่3นะครับของการเล่นไวโอลินโดยไม่ใช้ shoulder rest ในแบบของผมนะครับแล้วเราพบกันในพาร์ทที่4ต่อไปนะครับที่ผมจะมาพูดเรื่องของการ shift นะครับโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest ก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ YouTube แล้วก็ Facebook Page ของ Wins Violin Studio ด้วยนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ